เฮ้ยอย่าไปกังวลและคิดมากกับชีวิตเกินไปนะครับชีวิตมันก็แบบนี้แหละครับบางวันเนี่ยก็ทุกข์จนยิ้มไม่ออกนะครับบางทีเนี่ยมันก็มีความสุขจนลืมความทุกข์ไปเลยนะครับความจริงแล้วในชีวิตของเราเนี่ยในแต่ละวันเนี่ยเราก็ต่างเจออะไรที่ไม่เหมือนกันสักวันเลยนะครับบางวันก็ดีบางวันก็ไม่ดีเลยนะครับแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยยังไงเนี่ยขอให้เราอดทนสู้และให้ผ่านไปแต่ละวันให้ได้นะครับผมเชื่อว่าคุณเป็นคนที่เก่งมากเสมอสู้ๆนะครับ